เรื่องนางสิริมาหญิงงามเมืองผู้บรรลุธรรมในสมัยพุทธกาลณเมืองเวสาลีเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ไพศาลเศรษฐกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองมากหนึ่งในปัจจัยที่กระตุ้นเศรษฐกิจของเมืองเวสาลีก็คือหญิงงามเมืองคนดังคนหนึ่งชื่อว่านางอัมพปาลีนางได้ถูกแต่งตั้งเป็นนางนัครโสภิณีเรียกว่าความงามของนางหาผู้ใดเทียบเทียมได้ยากนางมีศิลปะวิทยาการชั้นสูงร้องเพลงเพราะฟ้อนรำสวยเอาใจเก่งเข้าใจในการปฏิบัติผู้ชายเป็นอย่างดีทำให้ค่าตัวของนางสูงมากผู้ชายคนใดอยากมีความสัมพันธ์กับนางต้องจ่ายค่าตัวสูงถึง50 กหาปณะเรียกได้ว่าต้องเป็นระดับเศรษฐีเท่านั้นจึงจะมีความสัมพันธ์กับนางได้ในสมัยนั้นเหล่าเศรษฐีทั้งหลายเมืองน้อยเมืองใหญ่ต่างมีความฝันมีความปรารถนาที่อยากจะมาสัมผัสความงามของนางสักครั้งหนึ่งในชีวิตทำให้มีพ่อค้านักธุรกิจทั้งหลายมากมายเดินทางมาที่เมืองเวสาลีเพื่อได้อภิรมย์ชมเชยนางกลายเป็นว่านางอัมพปาลีนำพาเศรษฐกิจการค้าการขายให้เจริญรุ่งเรืองเติบโตขึ้นมาในเมืองเวสาลีเรื่องของนางอัมพปาลีได้ยินไปถึงพระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์จึงอยากให้เมืองราชคฤห์มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนกับเมืองเวสาลีจึงได้ประกาศตามหาหญิงงามที่สุดแห่งเมืองราชคฤห์จนได้สตรีงามคนหนึ่งชื่อว่านางสารวดีแล้วแต่งตั้งนางให้เป็นนัครโสภิณีคนแรกแห่งเมืองราชคฤห์นางสารวดีถูกฝึกฝนอบรมศิลปะวิทยาการต่างๆด้วยพื้นฐานทุนเดิมของนางเป็นคนสวยอยู่แล้วพอถูกฝึกฝนเคี่ยวกรำอย่างหนักจนกลายเป็นหญิงที่มีความงามพร้อมทั้งสวยทั้งฉลาดทั้งมารยาทงามเล่นดนตรีก็เก่งร้องเพลงไพเราะพูดจามีเสน่ห์จึงทำให้นางมีค่าตัวแพงกว่านางอัมพปาลีแห่งเมืองเวสาลีคือใครอยากเชยชมนางต้องจ่ายขั้นต่ำถึง 1,000 กหาปณะแพงกว่านางอัมพปาลีถึง2 เท่าชาวบ้านธรรมดากลายเป็นคนร่ำรวยขึ้นมาจึงทำให้นางสารวดีใช้ชีวิตอย่างประมาททำให้ตัวเองเผลอพลั้งพลาดปล่อยตัวเองตั้งครรภ์ขึ้นมาซึ่งแน่นอนว่าเป็นอุปสรรคสำหรับอาชีพของนางถ้าใครรู้ความนิยมชมชอบของนางก็จะลดลงนางจึงปิดบังไว้พอเด็กคลอดออกมาเป็นผู้ชายนางก็ให้สาวใช้รีบเอาไปทิ้งทันทีแต่ลูกชายเด็กคนนั้นของนางกลับมีบุญบังเอิญมีเจ้าชายมาเจอเลยเก็บลูกชายนางไปเลี้ยงเด็กน้อยผู้ถูกทิ้งคนนั้นโตขึ้นมาสนใจศึกษาทางการแพทย์จนสุดท้ายกลายเป็นหมอชีวกโกมารพัฒน์หมอที่เก่งที่สุดและเป็นหมอประจำตัวของพระพุทธเจ้ากลับมาที่นางสารวดีพอทิ้งลูกชายไปแล้วก็กลับมาเป็นหญิงงามเมืองเหมือนเดิมมีแขกเรือไปมาหาสู่มากมายไม่ขาดแต่สุดท้ายนางก็พลาดขึ้นมาอีกตั้งท้องอีกครั้งแต่คราวนี้ลูกออกมาเป็นผู้หญิงนางเลยตัดสินใจเลี้ยงไว้และตั้งชื่อว่าสิริมาพอเติบใหญ่นางสิริมาก็ได้รับตำแหน่งนางนัครโสภิณีแห่งเมืองราชคฤห์ต่อจากมารดานางสิริมาเป็นสตรีที่งามล้นยิ่งกว่าแม่ของตนความงามของนางสิริมาว่ากันว่างามจนใครเห็นก็เป็นต้องตกตะลึงอีกทั้งโตขึ้นมากับแม่ที่เป็นโสเภณีที่งามและค่าตัวแพงที่สุดในชมพูทวีปจึงได้รับการถ่ายทอดวิชาในทุกแง่มุมด้วยความครบครันของนางทั้งภายนอกภายในแห่งความงามทั้งหลาย
จึงทำให้นางสิริมามีค่าตัวถึง 1,000 กหาปณะแพงกว่าแม่ของนางถึง10 เท่าชายใดอยากเชยชมนางครั้งหนึ่งต้องจ่ายถึง 1,000 กหาปณะจึงทำให้นางสิริมากลายเป็นเศรษฐินีผู้ร่ำรวยบ้านของนางมีบริวารคนรับใช้ถึง500 คนอยู่มาวันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางอุตราได้มาว่าจ้างนางสิริมาให้ไปบำเรอสามีของตนเองโดยได้ว่าจ้างนางสิริมาทั้งหมด15 วัน15 คืนซึ่งนางอุตราต้องจ่ายสูงถึง 15,000 กหาปณะสาเหตุที่นางอุตราทำเช่นนั้นคือพื้นฐานของนางเกิดมาในครอบครัวที่ใจบุญสุนทานจิตใจฝักใฝ่ในทางธรรมมาโดยตลอดเข้าวัดฟังธรรมฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ของนางรวมทั้งตัวนางอุตราเองก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแต่พอแต่งงานมาในครอบครัวเศรษฐีเหมือนกันบ้านสามีโดยเฉพาะตัวสามีเป็นคนไม่ใส่ใจในธรรมแม้แต่น้อยใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายใช้บุญเก่าวาสนาเก่าไปวันๆและปฏิเสธไม่ให้นางอุตราทำบุญทำทานใดๆทั้งสิ้นเพราะกลัวสิ้นเปลืองนางเลยไม่เคยได้ตักบาตรฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนตอนก่อนแต่งงานนางอุตราจึงขอสามีว่าจะจ้างนางสิริมาหญิงที่งามที่สุดในเมืองราชคฤห์ด้วยเงินของพ่อแม่ของตนเองมาปรนนิบัติสามี15 วัน15 คืนและขอสามีว่าช่วงเวลานี้ฉันจะนิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตและถือศีล8ปฏิบัติธรรมที่บ้านด้วยเมื่อถึงกำหนดนางสิริมาก็มาบริการท่านเศรษฐีสามีของนางอุตราสามีนางอุตราเห็นนางสิริมาก็ดีใจนะนางอุตราก็ดีใจเหมือนกันที่จะได้ทำบุญใส่บาตรได้นิมนต์พระสงฆ์มารับบิณฑบาตตลอดระยะเวลา15 วันได้ถือศีลอุโบสถปฏิบัติธรรมสมดังใจวันเวลาผ่านไปจนถึงใกล้วันสุดท้ายนางสิริมาก็อยู่ในบ้านของเศรษฐีบ้านนางอุตรามาหลายวันก็เกิดความชอบกลายเป็นความยึดติดเกิดความหึงหวงอยากเป็นใหญ่ในเรือนแทนนางอุตราจึงได้คิดอุบายว่าเราจะทำอย่างไรจึงจะกำจัดนางอุตราออกไปได้จึงได้คิดว่าเราน่าจะตักน้ำมันร้อนๆมาราดนางอุตรานางอุตราเห็นดังนั้นจึงรีบทำสมาธิรีบเข้าฌานในทันทีทำจิตรวมเป็นสมาธิเพื่อแผ่เมตตาไปยังนางสิริมาโดยอธิษฐานจิตในใจว่าหญิงนี้เป็นสหายของเราและเป็นผู้มีคุณกับเราถ้าไม่มีเขาเราก็คงไม่ได้ทำทานและฟังธรรมเช่นนี้ถ้าเรามีความโกรธขอให้น้ำมันร้อนๆนั้นลวกเราแต่ถ้าเราไม่มีความโกรธขออย่าให้น้ำมันลวกเราเลยสุดท้ายน้ำมันที่เดือดร้อนนั้นเมื่อมาถูกตัวนางสิริมาก็กลายเป็นน้ำเย็นบ่าวไพร่ทั้งหลายของนางอุตราก็รีบจับตัวนางสิริมาและจะรุมทำร้ายนางอุตรารีบเอาตัวเข้าไปขวางไม่ให้บ่าวไพร่รุมทำร้ายนางสิริมาเห็นดังนั้นก็รู้สึกตัวรู้สึกผิดอย่างยิ่งเลยเข้าไปกราบที่เท้าของนางอุตราขอโทษนางด้วยความรู้สึกผิดอยากให้นางยกโทษให้นางอุตราบอกว่าพรุ่งนี้พระพุทธเจ้าจะเสด็จมารับบิณฑบาตให้นางสิริมาไปขอโทษพระองค์แทนถ้าพระองค์ยกโทษให้เราก็ยกโทษให้รุ่งเช้าพอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาที่บ้านของนางอุตราและทรงทราบเรื่องทรงยกโทษให้นางสิริมาและทรงยกย่องนางอุตราว่าเป็นเอตทัคคะเป็นผู้เลิศด้านความยินดีในฌานและได้แสดงพระธรรมเทศนาเป็นคาถาว่าอักโกเทนะชิเนโกทัง
อสาธุสาธุนาชิเนชิเนกัทริยังทานเนนะสัจเจนาริกะวาทินังแปลความว่าพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนไม่ดีด้วยความดีพึงชนะคนตรณีด้วยการให้พึงชนะคนเหลวไหลด้วยการพูดความจริงจบพระธรรมเทศนานางสิริมาก็ได้บรรลุโสดาบันทันทีจึงได้กลับไปบ้านเกิดเลิกประกอบอาชีพหญิงงามเมืองเข้าวัดเข้าวาเข้าทางธรรมรักษาศีลปฏิบัติธรรมใส่บาตรพระทุกวันเป็นประจำโดยได้ถวายของอันปราณีตที่สุดเท่าที่นางจะหาได้นางสิริมาทำแบบนี้ทุกวันจนเวลาผ่านไปมีภิกษุรูปหนึ่งได้ฟังเรื่องของนางสิริมาเกิดความหลงรักในนางสิริมาเพียงจากเรื่องเล่าเท่านั้นทั้งที่ยังไม่ได้เห็นตัวจริงเลยวันรุ่งขึ้นเลยขอไปรับบิณฑบาตทที่บ้านของนางสิริมาเพื่อจะได้เห็นนางสิริมาตัวจริงกับตาตนเองรุ่งขึ้นเมื่อภิกษุรูปนี้เดินทางไปรับบิณฑบาตแต่วันนั้นนางสิริมาไม่สบายอย่างหนักแทบจะลุกออกจากห้องไม่ไหวแต่ก็พยายามลุกออกมาโดยที่หน้าตาของนางไม่ได้ตกแต่งภิกษุผู้ลุ่มหลงยิ่งเห็นตัวจริงของนางก็ยิ่งหลงรักคิดในใจว่าขนาดป่วยไม่สบายยังงดงามขนาดนี้นี่ถ้าไม่เจ็บไข้ได้แต่งตัวตามปกติจะสวยงามปานนางฟ้าสักแค่ไหนภิกษุผู้นั้นก็บังเกิดราคะรุ่มหลงในนางสิริมากลับกุฏิไปก็ไม่ฉันอาหารฉันไม่ลงไม่ปฏิบัติกิจของสงฆ์เอาแต่เฝ้าคิดถึงนางสิริมาไม่กินไม่นอนอยู่หลายวันตัดกลับมาที่นางสิริมาวันนั้นนางไม่สบายอย่างหนักและการใส่บาตรของนางในครั้งนั้นก็เป็นครั้งสุดท้ายของนางพอตกตอนเย็นนางก็เสียชีวิตจากความเจ็บป่วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องของภิกษุผู้ลุ่มหลงและการตายของนางสิริมาจึงขอให้เก็บศพนางสิริมาไว้อย่างดีจนเวลาผ่านไปถึงวันที่4ศพนางสิริมาเริ่มเน่าเหม็นส่งกลิ่นคละคลุ้งมีน้ำหนองน้ำเลือดไหลออกมาตามทวารต่างๆผิวพรรณแตกและเริ่มร่างกายผุพองสภาพของนางคือแทบดูไม่ได้วันนั้นพระเจ้าพิมพิสารประกาศให้ชาวเมืองทุกคนมาประชุมกันที่หน้าศพของนางสิริมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะพระภิกษุสงฆ์ก็เดินทางมาที่นี่ด้วยภิกษุผู้ลุ่มหลงในนางสิริมาก็เดินทางมาด้วยแต่ไม่รู้ว่านางสิริมานั้นตายแล้วเมื่อทุกคนมาพร้อมกันพระพุทธเจ้าให้พระราชาประกาศขายศพของนางสิริมาเท่ากับราคาของตัวนางคือ1 วัน 1,000 กหาปณะปรากฏว่าไม่มีใครซื้อเลยให้ประกาศไปเรื่อยๆจาก 1,000 กหาปณะเหลือ500 กหาปณะก็ไม่มีใครซื้อเหลือ250 กหาปณะก็ไม่มีใครซื้อเหลือ200 100 กหาปณะก็ยังไม่มีใครซื้อเหลือ50 20 10 กหาปณะก็ยังไม่มีใครซื้อจนสุดท้ายเหลือ1 กหาปณะก็ยังไม่มีใครซื้อจนกระทั่งประกาศให้ฟรีๆก็ยังไม่มีใครเอาดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเทศนาสั่งสอนโดยใช้ศพของนางสิริมาเป็นอุบายว่าให้ทุกคนดูว่านี่คือผู้หญิงที่งามที่สุดของเมืองนี้ใครจะชมเชยนางต้องจ่ายถึง 1,000 กหาปณะแต่วันนี้พอนางตายไปแล้วผ่านเวลาไปแค่ไม่กี่วันความงามของนางก็สิ้นเสื่อมลงไม่เหลือเข้าเดิมความงามใดๆอีก
และเมื่อหมดซึ่งความงามแล้วยกให้เปล่าๆก็ไม่มีใครเอาแม้แต่คนเดียวพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบภิกษุผู้ลุ่มหลงในนางสิริมาก็บรรลุพระโสดาบันส่วนนางสิริมาพอตายไปแล้วก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นยามาสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องของนางสิริมามีอยู่3 เรื่องด้วยกันเรื่องแรกคือคนเราต่อให้ทำผิดแค่ไหนเมื่อรู้ตัวแล้วยังมีโอกาสกลับตัวและเข้าถึงธรรมได้โดยเสมอไม่มีคำว่าช้าหรือสายเกินไปเรื่องที่2คืออำนาจของกิเลสเราเรียนรู้จากภิกษุผู้ลุ่มหลงในนางสิริมาปล่อยใจให้พ่ายแพ้ต่อกิเลสราคะเรื่องที่3คือเรื่องความไม่เที่ยงแท้ของร่างกายเป็นสิ่งไม่จีรังเป็นสิ่งที่เรายืมมาจากธรรมชาติชั่วคราวสุดท้ายต้องเสื่อมและสลายคืนธรรมชาติในที่สุดการเสื่อมของร่างกายจึงเป็นเรื่องที่แน่นอนและธรรมดาที่สุดความจริงอีกอย่างที่เราเห็นก็คือต่อให้ร่างกายภายนอกผมขนเล็บฟันหนังสวยงามแค่ไหนพอตายไปไม่กี่วันความงามนั้นก็หมดสิ้นไปอยู่อย่างเข้าใจธรรมชาติเข้าใจความเป็นไปและอย่าไปยึดมั่นถือมั่นเลย